7. ใจแอนหรือขนาดยักษ์เช่น Cameraman Helicopter Cameraman Helicopter หรือเฮลิคอปเตอร์ตากล้องเวอร์ชั่นใหม่ที่มีความคล่องตัวรวดเร็วมากขึ้นทำหน้าที่เป็นเครื่องบินสำคัญโดยมีหน้าที่หลักในการลำเลียงเมดิกคาเมล่าแมนไปยังสถานที่ต่างๆเพื่อให้ความช่วยเหลือและซ่อมแซมทหารที่ได้รับบาดเจ็บของดิอาริอันรูปร่างและลักษณะของคาเมล่าแมนเฮลิคอปเตอร์มีรูปลักษณ์ที่โดดเด่นคล้ายกับภาชนะโลหะสีดำขนาดใหญ่ทั้งสองด้านของตู้คอนเทนเนอร์มีปีกเฮลิคอปเตอร์ที่สามารถปรับแต่งเพื่อรองรับเครื่องยิงขีปนาวุธได้บนตู้คอนเทนเนอร์มีกล้องขนาดใหญ่ติดตั้งอยู่โดยมีใบพัดเฮลิคอปเตอร์ติดอยู่ด้านบน